ประโยคที่ว่ารู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนยังเกิดขึ้นไหมแล้วจัดการยังไงหนูว่าส่วนใหญ่จะตอบว่าเกิดขึ้นแน่นอนรู้สึกว่าจะอยากเอาความคิดนั้นมาเป็นแรงที่ทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองขึ้นไปดีกว่าทุกครั้งที่คุยไม่ว่าจะเป็นกับพ่อกับแม่หรือว่ากับเพื่อนที่แบบสนิทมากๆเขาก็จะเหมือนแบบเชียร์อัพตลอดแต่จะร้องไห้กับเธอด้วยเหมือนกันแต่อิงก็เก่งมาก I just wanna tell you you're so good ถ้าสมมติวัย20เลยคือเอาอย่างไก่สมมติไอวีกูกับมึงต้องแข่งบทเดียวกันแล้วมันต้องมีอยู่แล้วแบบสมมติมันได้มันก็จะแบบจะมีเซลฟ์ดาวว่ากูขาดอะไรวะกูไม่นี่อะไรวะพอมันโตขึ้นมันคือเทียบเพื่อนมึงได้มันก็แปลว่าเขาเหมาะที่สุดแล้วมึงก็ยินดีถ้าเพื่อนไปคบต่อแฟนเก่าเราจะทำอย่างไรและรู้สึกอย่างไรอย่างน้อยเขามาเป็นแฟนเราได้มันก็ต้องมีมันต้องเป็นมนุษย์ที่ดีในทางหนึ่งมาก่อนต่อแล้วสุดท้ายถ้าเราเลิกไปโดยเห็นข้อไม่ดีของเขาเราก็จะรู้ว่าเขาไม่ดียังไงแล้วถ้าไอ้เพื่อนเราจะมาคบกับคนนี้ไปก็มึงก็เอาทั้งก้อนนั้นไปนะคิดยังไงกับประโยคที่ว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนเพิ่งมีปีนี้กลับไปบอกทุกคนว่าอย่าทำกับเพื่อนนะที่ผ่านมาทำให้พี่ไม่มีเพื่อนเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่20 30 40ค่ะสวัสดีเลยสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับอย่างเบื้องต้นเลยให้ทุกคนแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยเริ่มที่รุ่นเด็กก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะอิงโกพิกซี่ค่ะเป็นตัวแทนจากวัย20ค่ะก็ไอซีดีนะคะก็ตัวแทนวัย30ครับพี่ปิงครับเป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์ครับตัวแทนวัย40ครับพี่จิ๊บนะครับก็เป็นตัวแทนวัย50ครับคือจริงๆรายการนี้มันทำมาด้วยหลายท็อปิกมากค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาในประเด็นของเรื่องเพื่อนกันว่าแต่ละวัยเรามี attitude กับสิ่งนี้แตกต่างกันยังไงมากน้อยแค่ไหนขอเป็นแบบคำถามแรก ice breaking ก่อนเลยว่าเอาเพื่อนสนิทสำหรับแต่ละคนอะเปรียบเป็นสิ่งของหนึ่งอย่างในชีวิตเราเปรียบได้กับอะไรของหนูถ้านิยามเพื่อนสนิทแบบคิดไว้คงจะให้เป็นโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์มือถือเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนเปรียบเสมือนคนที่เราสนิทที่สุดแล้วกับโทรศัพท์ก็เป็นอะไรที่แบบอยู่ติดตัวเราที่สุดอยู่แบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนึกถึงหรือว่ามีอะไรที่อยากถามอยากพูดด้วยก็ใช้โทรศัพท์ใช่คือถ้าเข้าไทยอินเนี่ยโทรศัพท์รุ่นไหนครับแต่ไม่มีค่ะเป็นโทรศัพท์โอเค3ไอ้โกโยอยากรู้แล้วถ้าแฟนอะถ้าเพื่อนโทรศัพท์แล้วแฟนเป็นโหไม่ใช่โหแป๊บนึงไม่ใช่โหแล้วนะโหพี่จิ๊บพี่โหพี่จิ๊บไม่เหมือนกันจะบอกใครพี่เขาเรียกว่าแค่เปรียบเปรยเฉยๆวันนี้เรามาท็อปิกเพื่อนไงคะแล้วหนูก็เลยเตรียมมาแต่เพื่อนฉลาดจังเอาไล่วัยไป30ก็เพอร์ซันอลแต่ละคนเลยพี่ดีมก่อนดิมคิดเร็วๆมันเป็นแบบน้ำแดงมะนาวโซดาคือดิมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีประโยชน์ก็ได้แต่ว่าเวลาเรากินแล้วมันก็สดชื่นแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบอยู่กับเราแล้วดิมรู้สึกสบายใจอ่ะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มคือจริงๆแล้วน้ำจริงๆเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้แต่ว่าอยากให้ความเพื่อนมันมีความแบบแซ่บซ่าสนุกไปด้วยกับความสนุกสนานก็เลยเพิ่มความแบบเป็นโซดามะนาวเข้าไปอะไรเงี้ยสีแดงคือเป็นสีสันเหมือนกันที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยกระชุ่มกระชวยแบบพร้อมที่จะแบบว่าไปเผชิญโลกอะไรเงี้ยด้วยกันประมาณนี้ของดิมก้อยแล้วกันแปลกมากภาพที่ขึ้นมาคือหลุมหลบภัยอ่ะเป็นบังเกอร์เป็นบังไม่เลยมันเป็นเหมือนถ้ำเลยตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแต่ชีวิตไม่สงครามขนาดนั้นเลยไม่สงครามคือใครโดนอะไรมาในชีวิตก้อยคือโดนอะไรข้างนอกมันมีความวุ่นวายก็รู้สึกว่าทั้งเพื่อนและแฟนอยู่ในหลุมหลบภัยทั้งคู่แต่เป็นอาจจะคนละห้องแล้วหลุมหลบภัยก็ไม่ได้ดูแบบสีดำด้วยคือพอเข้าไปแล้วสนุกสนานแต่ว่าถ้าหน้าปากถ้ำมันน่าจะดูเป็นหลุมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ที่เข้าไปทีไรก็รู้สึกเซฟในขณะเดียวกันก็สนุกสนานเพื่ออยู่ข้างในครับพี่ตีตอนที่คุยกับน้องที่ไอทีแบบบอกว่าเป็นเครื่องดื่มแต่ว่าน้องที่เอบอกว่าโกงแต่ว่าสำหรับที่มันเป็นเครื่องดื่มหลายชนิดจริงๆคือบางวันมันเป็นน้ำเปล่าบางวันมันเป็นเหล้าอ่ะบางวันมันก็เป็นชาบางวันมันก็เป็นแบบ
น้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบทำให้หงุดหงิดบางทีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็เป็นแดงโซดาเป็นแบบค็อกเทลรู้สึกว่าแบบเพื่อนมันเติมเต็มชีวิตเราในทุกมิติมากๆในวันที่เราแบบต้องการความสงบเขาก็เป็นสิ่งนั้นได้ ในวันที่เราต้องการความสดใสในวันที่เราต้องการแบบความบ้าบอหรือแบบไอเดียอะไรเขาก็เป็นทุกอย่างเลยอะเลยรู้สึกว่าเขาเป็นเครื่องดื่มค่ะ ตอบนี้ถามว่าโกงใช่ไหม พี่ก็โกงไปอีก เพราะ ค่ะ ว่าพี่คิดคล้ายตี้แต่พี่คิดว่าเป็นอาหารเราคิดว่ามันเป็นของกินแล้วเราว่าถ้าเพื่อนสนิทนะถ้าเพื่อนสนิทคือของกินที่กินบ่อยๆคือเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมันมีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันไงแล้วมนุษย์ทุกคนมันก็คงเป็นอาหารคนละอย่างกันนะแล้วเราจะเป็นแบบวันนี้เราอยากได้ energy ไหนจากอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอยากได้ energy บวกเราก็จะกินอย่างหนึ่งวันนี้เราอยากจะกิน energy แบบสุขภาพหน่อยหรือบางทีวันนี้แบบโอ้เรื่องชีวิตมันหนักมากเลยว่ะกูต้องการมื้อหนักๆเพื่อนสนิทมันเลยเหมือนกับเรียกว่าเราเป็นร้านที่เราไปบ่อยๆแล้วกันอะไรประมาณนี้ ก็บังเกอร์แหละก็หลุมหลบภัยสำหรับพี่แต่คนละ อาจจะคนละ ดีเทล sense คนละ mindset กันเพราะว่าสำหรับพี่คือรุ่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เจอกันบ่อยๆแล้วใช่ป่ะแต่ว่าทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยมันเป็นเหมือนเซฟโซนอ่ะมันรู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆอ่ะอยู่รอบๆมีแค่เราเนี่ยพอละอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนแบบสมัยก่อนที่มันเจอกันบ่อยๆงั้นหลุมหลบภัยคือมันตั้งไว้ตรงนั้นแล้วแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสองคนมีอะไรนะ ต้องแบบมีปัญหานะ หรือมีอะไรอยากจะพูดคุยกันเข้าไปหลุมหลบภัยไปไม่ต้องยุ่งกับใครอะไร เห็นภาพโอเค อันนี้แค่อินโทรแต่จริงๆเรายังมีอีกหลายคำถาม เราจะประเดิมโดยคุณจิ๊บเลยค่ะ เพราะตะกี้เราไล่เด็กไปโต อันนี้เราจะมาโตลงมาค่ะ ประโยคที่ว่ารู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนยังเกิดขึ้นไหมแล้วจัดการยังไง ความรู้สึกนี้เวลาเราอ่านประโยคนี้เรารู้สึกไงครับ ไม่มีละไม่มีเวลาให้เปรียบเทียบกับเพื่อน ไม่มีเวลา คือเราโฟกัสอย่างอื่นไปแล้วอ่ะเราทำอย่างอื่นอยู่ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แค่ลำพังตัวเองดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวดูแลงานดูแลลูกน้องทุกอย่างอยู่สำหรับวัยเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าคนแหละใช่ไหมมันก็จะแบบ มีอะไรให้โฟกัส เวลามาคุยกันมันไม่ได้แบบเฮ้ยมึงมีตังค์มากกูเท่าไหร่วะหรือมึงอะไรอย่างเงี้ย conversation มันไม่ใช่แล้วอ่ะ ไม่ มัน ใช่แล้ว เป็นไงมึงงานมึงโอเคเปล่าเมียมึงโอเคเปล่าลูกเลิกเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเวลาเปรียบเทียบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราด้วยความที่พี่จิ๊บมีลูกด้วย แล้วถ้าสมมติว่าในเจเนอเรชันเขามันเกิดสิ่งเนี้ยในวัยพี่จิ๊บมี สมมติว่าเขามา attitude ปรึกษาพี่จิ๊บแล้วกันว่าเขารู้สึกว่าเพื่อนเก่งกว่าเขาจังเลยอะไรเงี้ยในฐานะที่พี่จิ๊บเป็นพ่อคนอะไรเงี้ยพี่จิ๊บจะมีวิธีคุยกับเขาหรือจัดการสิ่งนี้ คือโชคดีที่คนโตเขาเรียนโรงเรียนวิถีพุทธอะจริงๆเขาอาจจะแนะนำที่ได้ดีมากกว่าพี่แนะนำเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ก็มันง่ายมากพี่ก็ยกตัวอย่าง5 นิ้วมันก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นชีวิตคนพระพุทธเจ้าเองหรือพระเยซูคริสต์มีทั้งคนชอบคนเกลียดอะใช่ป่ะกระดาษอย่างนั้นน่ะใช่ป่ะแล้วเราเป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันเฉยๆมาก ถ้าเปรียบเทียบเพื่อสร้างสรรค์โอเคใช่ไหมเปรียบเทียบเฮ้ยฉันได้คะแนนสอบมากกว่าเธอพอฉันไปเรียนนี่มาไปเรียนไหมเพื่อสร้างสรรค์โอเค แต่ถ้ามันไม่สร้างสรรค์ก็บอกลกสมองเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยเวลามันน้อยอ่ะเอาเวลาที่มันน้อยๆตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ดีกว่า โอเค ไล่มาเลยค่ะพี่ ต ปิ๊ อง บแบ ค่ะ บ กับ โคตร คำถา โค ม ตรแก่ ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะไม่ค่อยเปรียบเทียบจริง ๆ แต่ว่าเราว่าอย่างนี้มากกว่าเราว่าปิ๊งแวบมันเกิดแน่ๆเราว่ามันอัตโนมัติของมนุษย์มากๆเลยที่แบบอัตโนมัติเราได้ยินเสร็จปุ๊บเฮ้ยเพื่อนมีอันนี้แล้วว่ะเพื่อนเป็นอย่างนั้นแล้วว่ะแล้วมันจะรู้สึกเนี่ยเช่นสมมติวัยเรา40อย่างเงี้ยคือเพื่อนมีลูกแล้วแล้วแบบเรายังไม่มีว่ะแล้วมันเราควรจะยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกันคือในเรื่องของการจัดการมันจะจัดการได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นมากพอมันผ่านชีวิตมาเนี่ย40 ปีแล้วอะเราว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะเอาอะไรเข้าในชีวิตแล้วไม่เอาอะไรเข้ามาในชีวิต มันถูกคิดมาแล้วอะมันไม่ได้ซีซัวมาอะไรเงี้ยคือมันจะมีช่วงแรนดอมอยู่ตอนแบบ20-30อะอาจจะเป็นช่วงที่แบบมันมั่วๆมาเนาะมันจะแบบอะไรก็ไม่รู้แรนดอมไปหมดอะแต่30-40มามันเหมือนเราค่อยๆจัดระเบียบชีวิตตัวเองตัดออกจนมันไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราเลือกมามันไม่ถูกอะก็เราเลือกแบบนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเราจัดการกับความรู้สึกเปรียบเทียบกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นใช่ป่ะฝาแฝดยังโตมาไม่เหมือนกันเลยอะแล้วเราเลยรู้สึกว่าไม่มีทางเลยที่ชีวิตเราจะเหมือนชีวิตอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันดูได้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นแล้วก็เทคเอาเท่าที่จำเป็นเถอะอันไหนดูแล้วมันแบบอินสปายเรามีประโยชน์ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็อยากเป็นแบบนี้ว่ะก็เป็นไปได้ก็เทคไปดิ
แต่ถ้าอันไหนมันทำให้ชีวิตเราแย่ลงก็ไม่ต้องไปตามเขาอะไรเงี้ย พี่ปิงสมมตินะว่ามีคนเข้ามาถามพี่ปิงว่าแบบเฮ้ยพี่ปิงหนูอยากจัดการความรู้สึกตัวเองได้เร็วมากขึ้นแบบพี่ทำได้สารตั้งต้นหนูควรจะเริ่มจากอะไรคะ เราว่าต้องมองชีวิตแบบจริง ๆ แล้วตรงไปตรงมากับตัวเองได้ก่อนมันจะมีช่วงที่เราหลอกตัวเองอยู่นิดนึงว่าแบบอุ๊ยฉันเก่งหรือว่าฉันหลอกตัวเองว่าแบบฉันไม่เป็นไรหรือหลอกตัวเองว่าฉันไม่โอเคคืออย่างเงี้ยไอความรู้สึกแบบเนี้ยมันบางทีมันทำให้เราตามไม่ทันอารมณ์ตัวเองเราว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มีผลกับความรู้สึกเราในช่วงที่เติบโตมามากๆนะคือช่วงที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราไหวเฮ้ยเราโอเคเราไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยเราไม่กล้าที่จะยอมรับพาร์ทที่ไม่ไหวของตัวเองอะแล้วเมื่อไหร่ที่มันยอมรับได้ปุ๊บมันจะแฟร์กับตัวเองขึ้นมากเลยอันนี้อาจจะเป็นจุดตั้งต้น มันมีกิเลส มันอัตโนมัตินะเราว่าทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าณวันนี้อยู่แล้วด้วยอัตโนมัติอะแต่แค่แบบเอาแฟร์ๆหน่อยเถอะสรุปแล้วรู้สึกยังไงกับมันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยจัดการได้ไงมันจะได้รู้ว่าอุ๊ยอันนี้ฉันจริงๆแล้วฉันอยากมีหรือฉันไม่อยากมีนะอะไรอย่างนี้มั้งนะ50แล้วไม่ค่อยนะ ไม่เป็นใช่ไหมครับใช่ไหม มันก็จะบางลงอีก มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เนี่ยเห็นไหมมัน ใช่ ผ่าน จริง เว ๆ ลา มัน ไป เฟ จะ ส อีกเฟสหนึ่งแล้ว มั ทั้ น ง ก็เหมื นั้ อน นน้ำที่ค่อยๆ จ จาง ริงๆ ลไป จริง เอยๆ แต่คิดว่า 30 น่าจะใกล้ๆพี่ปิงเนาะ ใกล้ เร มาก รู้สึว่า เป็นไงกัน รู้สึกเห็นด้วยกับพี่ปิงว่ามันไม่มีทางที่เราจะไม่เกิดความรู้สึกนะไม่ปิงแหวบอะมันมีอยู่แล้วเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนมันจัดการได้เร็วขึ้นมาก แล้วก็จัดการได้จริง ๆ คือสมัยเด็กๆมันอาจจะมีความแบบช่างมันเถอะแต่จริงๆเราลึกๆเราอาจจะยังรู้สึกอยู่ แต่พอเราโตมาถึงจุดหนึ่งมันจะมีความแบบ เราเข้าใจธรรมชาติและความจริงของชีวิตมากขึ้นอะว่าแบบไอ้แค่คนเราแม่งโตมามันโตมาในครอบครัวไม่เหมือนกันมันผ่านอะไรมาไม่เหมือนกันมันมีคอนดิชันมีความต้องการในชีวิตที่ต่างกัน ดังนั้นเราเลยเลือกช้อยส์ในชีวิตหรือเลือกดำเนินชีวิตในรูปแบบที่มันต่างกันดังนั้น ผลลัพธ์มันจะเหมือนกันได้ยังไงอย่างที่พี่ปิงว่าอะไรเงี้ยแล้วพอเราเข้าใจหลักการธรรมชาติแบบนั้นนะว่าชีวิตมันเป็นแบบเนี้ยมันเลยยอมรับและไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนกับมันเหมือนตอนเด็กๆมั้ง ฉันว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือนแบบพอเราโตขึ้นเริ่มรู้ว่าเราต้องการอะไรที่เป็นความสุขของเราอะไรเงี้ยเราก็จะโฟกัสถูกที่มากขึ้นด้วยมั้งเหมือนเราเรียนรู้ว่าการที่เกิดสิ่งนั้นขึ้นอาจจะไม่ได้ทำให้เราทำอะไรได้ดีขึ้นหรือมีความสุขมากขึ้น เราก็เลยจะแบบจัดการตัวเองได้ค่อนข้างเร็วขึ้นแล้วกันแต่ละคนมันมีเสน่ห์เหมือนกันนะพอโตมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเธอไปทางนั้นฉันไปทางนี้มันมีทุกคนมันมีตัวตนของตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่แบบสมมติปรับ mindset ได้มันก็จะแบบเป็นเรื่องที่น่าสนุกดีในชีวิต แต่แปลว่าตอน20เป็นทุกคนใช่ปะ คิดมีก็คือแบบอัตโนมัติอะพี่ปิงเวลาเรามีกิเลสใช่ไหม ดึงคำถามไหม ก้อยว่า เหมือน ใก กั ล้ น ๆกันแต่ ใกล้ๆ ก้อยว่าที่เพิ่มมากขึ้นคือ พอเราจัดการตัวเองได้เสร็จและรวดเร็วขึ้นน่ะสิ่งหนึ่งที่ก้อยแอดเข้าไปคือการฝึกที่จะยินดีกับคนอื่นอะเมื่อเราฝึกกล้ามเนื้อเนี้ยจนมากขึ้นเรื่อยๆอะมันจะทำให้ทุกอย่างไปได้เร็วขึ้นอีก ถ้าสมมติวัย20เลยคืออย่างไก่สมมติIVกูกับมึงต้องแข่งบทเดียวกัน แล้วมันต้องมีอยู่แล้วแบบสมมติมันได้มันก็จะแบบจะมีเซลฟ์ดาวว่าเฮียกูขาดอะไรวะกูไม่เนี่ยอะไรวะพอมันโตขึ้นมันคือเฮียเพื่อนมึงได้อะมันก็แปลว่าเขาเหมาะที่สุดแล้วมึงก็ยินดี แล้วมันก็รู้สึกว่าพอมันโตขึ้นมันมีเหมือนเอมพัตตีแล้วก็ความรู้สึกแบบนี้มันนำพาให้อะไรมันง่ายขึ้นดีขึ้น ชอบอันนี้มากเพราะรู้สึกเหมือนกันว่าแบบการยินดีกับคนอื่นมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากมันคือแบบเฮ้ยก็เขานั่น มีเรื่องที่ดี มันคือ กับเขาเราก็ต้องยิน แต่ก็ไม่ได้ข้ามความรู้สึกนั้นนะคือ clarify มันให้ชัดเจนว่าแล้วสุดท้ายมันขาดอะไรวะแล้วมันคืออะไร แต่ว่าการรู้สึกยินดีกับคนอื่นให้ได้ก้อยว่ามันก็เป็นกล้ามเนื้อที่สำหรับก้อยก็คิดว่าจำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ฉันว่าต้องแบกกลับมาที่พี่ปิงด้วยคือตีว่าฝึกกล้ามเนื้อนี้แต่ว่าสุดท้ายต้องจริงใจกับตัวเอง ใช่ รู้ทัน ต้องรู้ทันไม่ใช่แต่กูต้องยินดีกับทุกคนแต่จริงๆแล้วกูทุกข์มาก ใช่ถูก อันนี้จะผิดทาง อันนี้สเต็ปหนึ่ง คือต้อง เรียกว่า แบบ step ว่า add ซิน on เซียจริงๆซินเซียจริง sincere กับ แต่ว่าทุกคนจะพูดว่าแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องแบบห้ามที่จะแบบไม่เปรียบเทียบกับใครเลยหรือว่าถ้าใครรู้สึกไม่ได้แปลว่าผิด ปกติ เขาเรียกว่า มันใช้เวลาเนอะ ใช่มันใช้เวลามากันที่เด็กน้อยดีกว่า เด็กน้อยดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมันไม่แปลกเลย เพราะว่า ค่ะ พวกตอน 20 คำถามเนี้ยหนูว่าถ้าถามคนอายุรุ่นเดียวกับหนูว่าส่วนใหญ่จะตอบว่าเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็รู้สึกว่าในยุคสมัยนี้ด้วยที่มันแบบโซเชียลมีเดียมันมีผลต่อความคิดแล้วก็จิตใจของเด็กในอารมณ์ประมาณนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวหนูอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าหนูอ่ะจะเอาใจลงไปใส่กับมันมากน้อยแค่ไหน หนูจะรู้ตัวเองว่าถ้าสมมติว่าถึงเฟสที่หนูรู้สึกว่าหนูเปรียบเทียบเกินไปจนตัวเองรู้สึกแย่อะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบไม่ค่อยคิดกับมันมากขึ้นละกัน แล้วก็รู้สึกว่า
จะอยากเอาความคิดนั้นมาเป็นแรงที่ทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองขึ้นไปดีกว่าไปแบบไปรู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมเราถึงไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีเฟสที่รู้สึกเหมือนที่พี่ก้อยพูดด้วยเหมือนกันแบบเราเปรียบเทียบก็จริงแต่ว่าเราก็ยินดีกับสิ่งที่เพื่อนๆหรือว่าคนที่เราแบบเห็นได้แบบได้โอกาสหรือว่าได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีกับเขาด้วยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราพัฒนาตัวเองได้แล้วเราได้มีโอกาสอะไรที่แบบเข้ามาหาเราบ้างถึงวันนั้นมันก็อาจจะเป็นแบบแรงที่ทำให้หนูรู้สึกว่าแบบอันนี้มันแบบ อยากจะเต็มที่ออกมา ใช่ค่ะ ขอถามวิงโกต่อยนิดนึงเพราะว่ามันคือคำว่าเจเนอเรชันนี้มันคือเจเนอเรชันของ ทุกคนกำลัง ของ ไขว่ โซ คว้า เชียล หา มี ค เดียว ามฝัน ของ เนาะ วัยของพันเนี้ยจริงๆอ่ะในโมเมนต์ที่อิงโกอาจจะอยู่ในสเตจที่แบบดาวหรือรู้สึกตัวเองไอ้นี่มากๆมันมีวิธีการไหนไหมที่อิงโกรู้สึกว่าเฮ้ยหนูเคยลองทำนี้หนูว่ามันช่วยได้ค่ะพี่ ถ้าเป็นส่วนตัวหนูชอบคุยกับพ่อกับแม่ด้วยค่ะ น่ารัก ใช่ ก็คือพูดสิ่งที่เราคิดหาพื้นที่ safe space ใช่ค่ะทุกครั้งที่คุยไม่ว่าจะเป็นกับพ่อกับแม่หรือว่ากับเพื่อนที่แบบสนิทมากๆเขาก็จะเหมือนแบบเชียร์อัพตลอด ก็จะร้องไห้กับเธอด้วยเหมือนกัน แต่อิงโกเก่งมาก I just wanna tell you you're so good แล้วอิงโกเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ใช่ จริงๆ พี่เห็น เก่งมาก พี่จี โดน ลูกสาว มุ่งตรงวงการไอดอลหรือวงการในวงการบันเทิงอะคือคนปกติเนี่ยโซเชียลมีเดียมันอินเทนส์อยู่แล้ว แต่ก็ว่ายิ่งอยู่ในวงการเนี่ยมันผูกความอินเทนส์มันขึ้นอีกแล้วการวางใจไว้ถูกที่มันเป็นอะไรที่ ต้องฝึกฝน ที่ต้องฝึกฝนแล้วก็เทรนเก่งมาก มาไปกันต่อที่คำถามที่สองเลือกที่ไปสิ มาค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคนรักของเพื่อนเป็นคนไม่ดี แต่เพื่อนรักคนนั้นมาก ในฐานะเพื่อนจะเลือกทำอย่างไร ขอ clarify ก่อนว่าในวัยนี้ของพี่ปิง 40 การที่เราจะสามารถเห็นโค้ดแฟนเพื่อนแล้วรู้สึกว่า ไม่ดีในเบอร์ที่แบบเข้าไป interrupt เนี่ยยังมีไหม เราว่ามันยังมีนะ แต่มันก็จะมันอาจจะเป็นเลเวลชีวิตคู่ก็ได้นะหมายถึงว่าเช่นแบบว่าเขาแต่งงานไปแล้ว หรือแบบมีลูกแล้วมันเห็นว่าแบบอีกฝั่งหนึ่งของเพื่อนเราท็อกซิกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแตะยากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคอมมิชเมนต์ในเลเวลที่สูงขึ้นน่ะเหมือนพอมันแบบนี่คือชีวิตแต่งงานของเขาแล้วอะแล้วเขาได้เลือกแล้ว แต่ว่าตัวเราเองอะตัวเราเป็นคนพยายามจะแตะเรื่องนี้ให้น้อยคือเคยแตะเยอะเราว่าตอนวัย เคยมาก่อน ตอนวัย20ต้นๆเนี่ยจะเป็นคนแบบเข้าไปแตะเรื่องพวกนี้ตลอดเลย เราก็แชร์กับเพื่อนทุก ใช่ เรื่อง จริงป่ะ ใช้คำว่าแตะภาษาเสียงคือแต่ว่าแบบเรารู้สึกว่าเราควรจะเอาตัวเองออกมาจากชีวิตคนอื่นให้ได้เยอะๆที่สุดเท่าที่จะทำได้หลัง30มาแหละจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าแบบอย่าไปอะไรกับคนอื่นเขามากเลย ถ้าสมมติว่าเพื่อนเรามีแฟนที่ไม่ดี เราก็จะคุยได้แต่กับเพื่อนเราจะทำได้แต่กับเพื่อนเราเท่านั้นเลย เพราะว่าเราไม่สามารถเรียกว่าอะไรวะเราเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้ถ้าแล้วก็จะเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าที่จะเดินเข้าไปด้วย ถ้าเขาอยากปรึกษา ใช่ โอเปน ใช่ ถ้าเขาไม่เดินเข้ามาต่อให้เรารู้แก่ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่ได้เดินเข้าไป เราจะรอให้เขาเป็นคนเดินมาหาเรามากกว่า ณวัยนี้จะรู้สึกว่า ถ้าทำให้ใครเดือดร้อน คิดว่าเขาไปยุ่ง คิดว่าน่าจะแบบเข้าไปยุ่งในที่นี้คืออาจจะไม่ได้แบบเข้าไปตรงๆ แต่ว่าอาจจะหาวิธีในการแบบให้ความช่วยเหลือ หรือว่าทำอะไรให้มันแบบสถานการณ์มันดีขึ้น หรือสมมติว่ามันเป็นเลเวลของการกระทำของคนนั้นด้วยว่ารุนแรงแค่ไหน ถ้ารุนแรงแบบที่เรารู้สึกว่ามันเดือดร้อนคนอื่นมากเกินไป หรือว่ากับเพื่อนเรามากเกินไปอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าคงหาวิธีที่จะช่วยจัดการเรื่องนี้ วิธีใดวิธีหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่ามีเคสที่แบบเพื่อนมีความสุขมากแล้วก็เขาไม่ได้เขาเป็นคนไม่ดีแต่อาจจะแบบมีอะไรที่เราไม่ชอบ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราข้ามไม่ได้ คิดว่าก็จะข้ามได้ตามใดที่ อยู่ที่ว่าเรื่องอะไร อยู่ที่ว่าเรื่องอะไร สมมติอันนี้เป็นสมมติเลยเล่นๆอยู่ดีๆเจอพี่แมนเดินกับผู้หญิง คนอื่น แอคชั่นชัดเจนว่าชูสาว อาจารย์ชัดเจนว่าชูสาว จะบอกไหม ช็อกมีช็อกอยู่ช็อกสเปซิฟิกช็อก คือพอเป็นพี่แมนอะคือพอ แล้ว รีบสนิทกับพี่แมน ด้วย ก็เลยรู้สึกว่า ก็น่าจะเข้าหาก็เข้าพี่แมนเลย ก็อาจจะชอบฉากพี่แมน รู้จักกัน เพราะมันรู้จัก ใช่ก็ มากกว่า
ตี ใช่ ก่อน เรียกว่าให้ข้อมูลเนาะ ให้ข้อมูล เราให้ข้อมูล เพื่อให้เพื่อนเราตัดสินใจอีกที ขอนิดเดียว หนึ่ง พี่ปิงถ้าสมมติเป็นแอคชั่นเดียวกันเป็นเพื่อนที่สนิทมากแล้วมันคือแอคชั่นเนี้ยหรือพี่เพราะตะกี้พี่ปิงบอกว่าแม้กระทั่งเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ไหม กลัวมันไม่ออร์แกนิกมั้งนี่ก็คิดเยอะนะไม่รู้อ่ะรู้สึกว่ามันแบบกูไม่ออร์แกนิกคือให้เขารับรู้ของเขาเอง คือเรารู้สึกว่ามัน เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าดีเทล มันมีจังหวะชีวิตที่มันแบบ เขาอาจจะข้ามไปก็ได้ บางทีพอเราเข้าไปเป็นแฟกเตอร์ปุ๊บมันแย่กว่าเดิมอะ เข้าใจ แล้วเรารู้สึกเหมือนเราได้แตะสิ่งนี้ไปแล้วแบบทุกอย่างเริ่มต้นที่กู จริงๆ มันมือเปื้อนเลือดอ่ะเรารู้สึกว่ามันแล้วเราไม่รู้ว่าเรารับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ขนาดไหนอ่ะ แต่จริงๆในวัยเราอะรู้สึกว่าเวลาให้คำปรึกษาเพื่อนอะปกติตอนเด็กๆมันจะมีความแบบว่า มึงกูว่านะกูว่านะแต่พอโตขึ้นอะที่รู้สึกว่าการคุยกับเพื่อนมันจะเป็นการตั้งคำถามมากขึ้นไปถึงว่ามึงรู้สึกยังไง มึงอยากแก้มันไหม มันก็มี2-3ช้อยนะ มึงคิดว่าแต่ละช้อยเป็นยังไง รู้สึกว่าการตั้งคำถามจะลดเขาเรียกว่าอะไรการตัดสินของเราในมุมมองของเราไปได้มาก รู้สึกว่าแบบบางทีคนเรามันไม่ได้เขาไม่ได้มองผ่านเลนเดียวกันนะเพราะฉะนั้นมันเป็นถ้าเราได้ตั้งคำถามและให้เขารีเฟล็กมุมมองของเขามา รู้สึกว่าเป็น healthy conversation มากกว่าในวัยนี้นะรู้สึกว่าเขาได้ตกตะกอนกับตัวเองผ่านคำถามของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่า maybe อาจจะเป็นวิธีการที่ดีกว่า เห็นด้วยครับ มาค่ะ ของหนูคล้ายๆของพี่ดีมค่ะ มันไล่เป็นเลเวลค่ะ แบบว่าถ้าสมมุติว่ามันแค่แบบมันเป็นแค่คู่ของเขา มันไม่ได้ทำให้ใครแบบกระทบมากขนาดนั้น หนูก็จะแบบโอเคปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาสองคนถ้าจัดการกันได้แล้วมันโอเคก็โอเค แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเริ่มไปกันใหญ่แล้วมันเริ่มแบบเพื่อนเราเดือดร้อนไหมหรือว่าแบบคนรอบข้างเราเดือดร้อนกับสิ่งที่เขาทำไหมอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าจะจับมือกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนคนเนี้ย ไม่ใช่คนเดียวด้วยคนเดียวด้วยนะไม่ใช่คนเดียวด้วย จับมือไว้อีกคนหนึ่ง ใช่มันต้องไปด้วยกันให้เขารู้ว่าไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะที่คิดแบบนี้ว่าเธอว่าเธอทำไม่ถูกไม่ควร นี่ ใช่อินเนอร์นี้ค่ะใช่ คือแต่จริงๆแล้วตอนเด็กๆมันคือแบบ ใช่ A กับ B ต้องช่วยกันดีไปด้วยกัน มันไม่ใช่แค่ความเห็นชั้นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ ใช่ แต่นี่เป็นเจเนอเรชั่นนะ แบบว่าให้เขารู้ไปเลยว่า ที่เธอคิดมันไม่ใช่ไม่มัน เป็นประชาธิปไตยนะ เสียงมากกว่า ใครโหวตอันนี้แต่ขอนิดเดียวว่าอันด้วยความเป็นเด็กเนาะแล้วถ้าเราสมมติเราขออนุญาตนะคะพี่จิ๊บเรามีแฟนแล้วแฟนเราทำไม่ดีเราอยากให้เพื่อนเราบอกไหม หนูได้ทั้งสองอย่าง แบบว่าถ้าหนูรู้ตัวหนูก็จะจัดการของหนูเองด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ติดหรือว่าไม่ซีเรียสอะไรถ้าเพื่อนจะมาบอกแบบรับฟังหมดค่ะใช่ มาที่รุ่นโตที่สุดค่ะเรื่องแบบนี้ ยังไง เรายัง คะ เรายังไอ้สละสำคัญกับเราไหมหรือเราจะจัดการเช่นใดคะ คือผ่านอย่างนี้มาเป็นหมามาหลายรอบแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ my god เพราะฉะนั้นถึงตรงเนี้ยพูดจริงว่ามันก็มีเลเวลของความไม่ดี คำว่าไม่ดี ใช่ ท็อปสุดเลย นอกจากท็อปสุดลงมาที่เหลือทั้งหมดไม่ยุ่งเลยท็อปสุดเช่น เมียมึงไปฆ่าใครมา นึกออกปะมันแบบ ทำร้าย เมียมึงเป็น เป็นฟรอดเป็น เทานะ ขโมยของหรืออะไร แบบอะไรที่ ข มัน โมย แบบ เงิน ความผิดทางกฎหมายแล้วอะครับ แบบอย่างนั้นน่ะ ใช่ แต่ที่ต้องบอกเพราะว่ามันไม่ใช่เพื่อนเรากับเมียเรา มันมีลูกเขามันโตขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นอาเป็นลุง เราก็เห็นมาตั้งแต่เกิด แล้วเราก็ไม่อยากให้สองคนมาตีกันเดี๋ยวมันก็ว่ากันไปอ่ะแต่คนที่กระทบไม่ใช่คนนี้ละ อะไรที่มันใหญ่กว่า personal แล้วเบอร์แบบเบอร์กฎหมาย กระทบ เบอร์กฎหมายเบอร์อะไรต้องกระซิบแล้วว่าได้ข่าวมาอย่างนี้นะอยู่ไปจัดการเอง แต่ว่าฉันแค่เป็น messenger มาบอกให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องจุงมือใครไปแล้ว รุ่นนี้ไม่มี รุ่นนี้สายเดี่ยวได้เลย ไม่มีจุงมือใครไป เพราะว่าทุกคนก็มีภาระหน้าที่ตัวเองอะใช่ไหมเราก็มั่นใจอยู่แล้ว เห็นพี่จิ๊บแบบจับมือกับเพื่อนคนนึง สมมติพี่จิ๊บพี่เป็นรุ่นใกล้ๆกันอ่ะไปปิงไป อันนี้จะดูฮานะจะไปจุงมือเพื่อนไปเนี่ยจะดูแปลกๆแล้วแล้วก็ทุกคนโตแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมันกล้าที่จะพูดแบบโป้ง แต่มันเห็นแกเจนมากเลยอ่ะมันเห็น แต่เรื่องรองลงมานี่คือไม่ยุ่งเลยนะ เห็ execute พี่ เรื่องลงมานี่ แล้ว คือ ถ้า ไม่ยุ่ง สมมติว่าจะรู้ว่าเขามีชู้ล่ะ
ถ้าเป็นเลเวลมีชูมันเป็นแบบไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม ชู้สาวเป็นทาง นี่เพื่อนนี่เมียนี่เมียเพื่อนหรือสามีเพื่อนแล้วคนนี้มีชู้ถูกป่ะ ใช่ถูกเพื่อนเราคือผู้ชาย เอาตรงๆนะ โอ้เรื่องของเขาเข้าใจได้ แถมคิดวงเล็บในหัวอีกว่าถ้ามึงจะโง่ไม่รู้ก็ มันเป็นกรรมของมึงด้วยเป็นกรรมของมึง ด่าด้วย โน่นมึงอายุเท่านี้แล้วอ่ะ อยู่กันมาขนาดนี้แล้ว อยู่กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะหรือ หรือเขารู้ล่ะ หรือเขารู้แต่เขาโอเคกับมันแต่ว่าถ้ามึงมั่นใจมึงรักกัน ก็เรื่องของมึง เขาจริง ก็มึงเลือกช้อยนี้ ที่จิ๊บก็เป็นเรื่องของมึง เห็นชัดเจน แต่มันเป็นคำว่าเรื่องของมึงจริงๆนะ มันคือคำว่า ไม่ใช่ไม่รักเพื่อนนะแต่ว่า เข้าใจเป็นชีวิตของใครชีวิตของมัน มึง เลือกแล้ว มึงโง่เอง ใจกูทำยังไง เริ่มแต่ลม อะ ละเริ่มแต่ลม โอเค มาข้อถัดไปตัวแทน30พี่ติ๊ดเปิดเลยได้ พี่ ค ติ๊ด รับ ครับถ้าแฟนไม่ชอบเพื่อนเราและไม่อยากให้คบ เราจะจัดการยังไง และถ้าเพื่อนไม่ชอบแฟนเราจะเหมือนแบบถ้าเพื่อนเรากับแฟนเข้ากันไม่ได้เราจะจัดการยังไง คือถ้าจะไม่ชอบกันตั้งแต่แรกเนี่ยคิดว่าแทบจะยาก เพราะว่าสำหรับก้อยมันเซอร์เคิลก้อยมันแคบอะถ้ามึงมาดูมันไม่ชอบกันแต่แรกมันน่าจะแปลกมากเพราะว่าก้อยรู้สึกว่าคนเรามันมีเรื่องของศีลมีเรื่องของไลฟ์สไตล์มีเรื่องของวายที่ถ้ากูเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วมึงมาจากไหนแล้วมึงไม่ชอบคนเหล่านี้เลยอะมันน่าจะก็ไม่น่าจะเข้ากันได้ตั้งแต่แรก แต่ถ้าสมมติว่าอยู่กันไปแล้วดันมีเรื่องที่จะไม่ชอบกันขึ้นมาเดาว่าคบไปแล้วนะแล้วเพื่อนคบไปแล้วมันก็อยู่แยกกันไม่ใช่สิคิดว่าจะเป็นแบบนั้น ไม่ให้เขายุ่งกัน ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกัน ก็ไม่ยุ่งกั มาก น แล้วก็คิดว่าไม่ได้ต้องแบบเลือกใครไปมากกว่าใครขนาดนั้น ซึ่งพอสมมติว่ากำลังจะเข้ามาเราก็ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้ ก็คงเข้ามาไม่ได้ตั้งแต่แรก ใช่คิดว่าเป็นแบบนั้น เป็นอะไรอีนี่โดน ทำไมมันดูช็อตๆไป ทำไมกูไม่ขอคำถามนี้วะ กูคำในหัวคือกูเดา มึงจะบอกใครมีปัญหาคนนั้นนั่นแหละ คือตี้อะเคยมีความคิดว่าแบบใครที่ทำให้มันมีปัญหา มึงก็จัดการตัวเองเนื้อคือตี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรามั่นใจว่าคนของเราเป็นคนที่ดีไม่มีปัญหาอะไร เพื่อนเราก็เป็นคนที่ดีไม่มีปัญหาอะไร แล้วมึงไม่ชอบอะไรกันวะถ้ามึงไม่ชอบการแสดงว่ามึงอะไรมีปัญหา คนที่มีปัญหามึงเพราะฉะนั้นมึงไปจัดการตัวเอง กูไม่เกี่ยว เรามึงจัดการตัวเองสิก็ดีนะก็แบบคือที่รู้สึกว่าที่มีมาตรวัดว่าคนที่อยู่รอบตัวหรือคนที่เราพิกอัพไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนอ่ะเขาเป็นคนที่ดีประมาณหนึ่งแล้วอ่ะถ้ามึงดันไม่ชอบเพื่อนกูหรือมึงไม่ชอบแฟนกู หรือมาตรฐานมึงผิดวะ มึงเอาไปจัดการตัวเองสิ ก็เข้าใจได้เข้าใจ อาจ ได้ จะเป็นแบบนั้นเพ ข้ ราะ ใจ ว่า ได้ เราค่อนข้างมั่นใจในตัวเราอะไรประมาณนึงอะไรเงี้ ให้ ย เขาจัดการ เจ๊มีไหมจ๊ะ ไม่มีก็ประมาณนั้นอ่ะ เออ จัดการแบบนั้นอ่ะก็คิดว่าถ้าเกิดขึ้นก็งงอ่ะ เข้าใจป่ะทำไมถึงเกิดขึ้นเข้าใจป่ะ ใช่งง เพราะว่าเราก็เหมือนกันอ่ะ คิดว่าต่างคนต่างอยู่ไหม ตลอดไปคิดว่ายาก เพราะว่ารู้ เพ สึก ราะจ ว่า ริง เป็น ๆดี คน เป็นคนที่แบบเพื่อนกับแฟน เพื่อนกับแฟนไปด้วยกันได้ก็จะดีอ่ะเอาเจนนี้ดีกว่า ค่ะ ถ้ามันเกิดปัญหานี้ แบบว่าไปกินข้าวกันวันนี้ไม่ต้องเอามันมานะ ฉันไม่อยากเจอหน้ามัน มาก็ไม่พูดอะไรเลย อะไรเนี่ย เด็กๆมันจะมีเด็กๆมันจะแบบเด็ก แฟนมึงอ่ะมานั่งก็ไม่กิน ไม่ต้องให้มันมาหรอก ๆอ่ะเงี้ย ก็ถ้ามันเป็นแบบที่เพื่อนพูดจริงๆ หนูก็จะคราวหลังก็ไม่ต้องเอาแฟนมาด้วย ก็แยกไปเลยว่าวันนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนอยากได้ไว้แบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าใช่แต่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะคะแบบว่าแค่นึกตามเฉยๆว่า คือก็จะอาจจะแบบจัดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ของแต่ละ โซนไป โซนไปว่าเพื่อนก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้ามีแฟนก็อยู่ตรงนี้ไปแบบหนูไม่ชอบเป็นคนแบบอึดอัดอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันแบบมันรำคาญตัวเองอะค่ะแบบไม่รู้จะต้องจัดการตัวเองยังไงก็เลยแบบถ้าทำให้มันเป็นถูกที่ถูกทางของแต่ละคนไปมันก็อาจจะแบบโอเคกว่า แสดงว่าไม่จำเป็นต้องอินเตอร์เซ็กกันหมายถึงว่าไม่ต้องเกี่ยวข้องกันได้ ไม่ต้องก็ได้แต่ว่าถ้ารู้จักกันเป็นมิตรกันจะดีกว่าจะ โอ ช เค อบ โอเค จะชอบความสัมพันธ์แบบนั้นมากกว่าค่ะ โอเคครับ ไฟพี่เหรอ แฟนกูถูกเสมอ แม่ของลูกเราอะยังไงโอ้โหเลิศว่ะเมียมึงขี้บ่นจังวะสมมติ เมียกูเป็นอย่างนี้ มึงไอ้เหี้ยหูเบามึงไอ้ขี้รำคาญ แล้วที่สำคัญมึงมาเสือกอะไรกับครอบครัวกู โอ้ดีว่ะ เลิศ กูต้องอยู่กับเมียกู24 ชั่วโมง มึงจะอะไรกับกู มึง วะ นานๆมาหากูทีนึง นี่
คนละแบบอะ นี่คือโลกของกูชีวิตกู ใช่ แฮปปี้ดี ใช่ เออ happy มึงไม่ ดี แฮปปี้มึงก็ไป อ่ะ สิ ถ้ากูเจอมึงก็ไปกันเจอข้างนอก ไปเจอข้างนอกหรือไม่ก็ ไม่เจอมึงยังได้เลย อะไรไม่ต้องเมียกู ถ้ากูไปเจอเมียไม่ได้กูไม่เจอเมียกูไม่ได้ ถ้ากูไปเจอมึงแล้วเมียกูโกรธกูก็ไม่ต้องไปเจอมึงดิเนี่ยไม่แต่ยาก อ๋อแต่เพราะมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลากับเมียถูกไหมพี่ โคตรเลิศอะ มันคือส่วนหนึ่งของ ใช่ ชีวิต แต่ แล้ว แต่ชีวิตจริงไม่มีนะ คือ เข้าใจ โชคดีที่มันไม่มีอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีอ่ะพี่ก็คงคิดอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันก็ไปอยู่กับมึงก็อยู่กับเมียมึงดี ก็จริง ก็จริงนะพี่เฮ้ยก็จริงนะสมมติว่าเพื่อนเนี่ยขอเลยแบบขอแบบน่ารักเลยนะจี๊บวันนี้ขอโต้รุ่งได้ไหมเหมือนนานๆเจอกันที แต่แฟนบอก ต้องกลับ5 ทุ่ม รักกินได้ยินในชีวิตจริงก่อนนะชีวิตจริงก่อนนะ เมียพี่ไม่เคยว่าอะไรเลย เขาแบบนี้แหละ กูหายไป3 วันมันยังไม่ตามกูเลย ตามกูมั้งจนบางทีแบบ ถ้ากูไปรถคว่ำตายที่ไหนมึงไม่รู้เลยนะ วันไหนเมียโทรมานี่คือแบบพี่ตกใจนะ จริงๆคืออะไรหรือเปล่าใช่จริง ๆ ไม่มีเลยคำถามว่าอะไรนะ แต่อย่างนี้ ก็คือรียูเนี่ยมันชัดเจนเพราะว่าแฟน เพราะว่า ที่ พี่ จีบ เลือก เขา คนของพี่ มา เขา ตอบไลฟ์ เข้าใจ สไตล์ อยู่แล้ว อยู่แล้ว มันก็ แล้วก็พี่ไม่สนเท่าไหร่ด้วยอะพี่สนเมียพี่มากกว่า มันเลิศดัง พี่ปิงดีกว่า โอเค พี่ไม่รู้สึกยังไง โอเคแล้วเราว่าอยู่กึ่งกลางเนี่ยมันน่าสนใจดีว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างพี่จิ๊บกับอันนี้ด้วยอะคือเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าอย่างที่เราบอกว่าเรามองมนุษย์แยกกันเป็นยูนิตเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือแฟนเรานี่คือเพื่อนเราอย่างเงี้ยเวลามันเกิดปัญหาระหว่างกันอะมันไม่ใช่เรื่องของเรา เรารู้อย่างนี้ก่อนเราว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ว่าเรา มึงคิดงี้มึงตายเลยนะ ไม่พี่แต่ว่าผมอ่ะผมคิดอย่างนี้คือผมอ่ะอยู่ข้างแฟนด้วยเหมือนกัน เพราะเราจะรู้สึกว่าเราเลือกคนนี้มาด้วยความแบบโอ้โหเราในบรรดาเป็นล้านคนเราเลือกคนนี้นะเว้ยเพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องเลือกมาอย่างดีแล้วอ่ะเราก็ต้องมั่นใจเหมือนกันว่าเราต้องแคร์สิ่งนี้มากๆอ่ะเพราะเราเลือกเขามาแล้วในขณะเดียวกันเพื่อนเราเลือกมาเหมือนกันแหละ แล้วเราต่างมีสิ่งที่ชอบและไม่ชอบในตัวทุกๆ คนอยู่แล้วเราว่าถ้าคิดละเอียดกับมันนิดนึงอ่ะเราว่าเราจะมีนิสัยเล็กๆของเพื่อนทุกคนที่เราไม่ชอบอยู่ไอ้พวกนี้เมเนจยากกว่าไอ้พวกนี้เมเนจยากกว่าบางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่โตแบบเกลียดขี้หน้าอะไรเลยแต่มันเป็นเรื่องแบบเล็กๆเองไปเที่ยวด้วยกันแล้วคนนี้ไม่ชอบทำแบบนี้แล้วแฟนเราไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันกลับด้านกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะทำอะไรไม่ได้ก็คือมันได้แต่ปล่อยให้มันเป็นปัญหาของเขา2 คน ไม่เป็นไรก็คล้ายๆตี้หน่อย แล้วแต่ว่า plus ขึ้นไปนิดนึงคือมันจะมีผลกับเราเว้ยมันจะมีผลกับการที่เราจะมองคนนี้แยกยูนิตต่างกันไปนิดนึงเหมือนกันเช่นแบบสมมุติว่าเพื่อนเราไม่ชอบแฟนเราแล้วทำอย่างเงี้ยเราอาจจะมีผลกับเพื่อนเรานิดนึงว่าเฮ้ยทำไมถึงอคติวะ เอาบวกแฟนขึ้นมา มันจะกลายเป็นแบบนี้เว้ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครลบใครนะ อ่า เราก็จะวิเคราะห์ตามจริงมากว่าแบบเช่นสมมติเพื่อนมองเราแบบอคติกับแฟนเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาคิดแบบนี้วะทำไมเขาใจแคบลงปกติเขาไม่เป็นนะเรื่องเนี้ยมันมีผลแบบนี้มากกว่า แต่ไม่ได้ทำให้เราเลิกคบเขานะ หรือว่าถ้าแฟนเราเป็นคนมีแบบอคติเราก็จะมองด้านนั้น ใช่ถ้าเป็นสมมติแฟนเรา พี่ อ คื ค อใคร ติ เริ่มเหรอ พี่คือใครเริ่ม เนี่ยเหมือนกูใครเริ่ม ใช่ ใครมีปัญหา พี่คือ ปัญหาอยู่ที่ใคร ไม่แฟนกูดี โอ้เข้าใจชัดเจน ชัดเจนแต่จริงเราว่าถ้าผ่านเวลาไปนานๆมันอาจจะกลายไปเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะเราว่าทางสเปนของคนมันแบบเราใช้เวลากับคู่เราเยอะกว่าเพื่อนอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่ต้องโปรเทคเยอะกว่าเราเลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากที่พี่จิ๊บตอบแบบนี้มาแล้วจริงว่ะมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วพอพี่จิ๊บเป็นผู้ชายด้วยเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะมีพลังของความโปรเทคเตอร์ มีลูก ไหม ด้วย เกี่ยว ครอบ มา ครัวด้วยเข้าใจได้ เอ้ยพี่จิ๊บดูแบบพี่เป็นคนข้างหลักใช่ปะ มาก เพื่อนหนูข้างหลักเหมือนกัน ชื่อค่ายคือ Love Love Is is Love is Love Is คืออ่ะ เอ้านี่ถามเขาได้เขาเจอบ่อย ใช่ค่ะ ข้างหลังมากเลยเหรอ ข้างรัก ชอบมากส่วนอิงโกะก็แยกๆกันไปนะคะ วันนี้อยากกินชาบูกับเพื่อนนะคะ ส่วนนี้ ส่วนไอดีมไม่ได้เพื่อนกูอะต้องไปด้วยกันได้ เพราะว่าต้องเป็นแบบต้องเป็นกลุ่มก้อน personal มากโอเคมาต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนไปคบต่อแฟนเก่าเราจะทำอย่างไรและรู้สึกอย่างไร เริ่มที่น้องเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าอาจจะต้องใช้เรื่องเวลาด้วยแบบว่า แล้วก็อยู่กับที่ว่าสตอรี่ของเรากับแฟนเก่าคนนั้นเป็นยังไง แบบถ้าเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขามากแล้วเวลามันผ่านไปแล้วเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบคนนี้มันคือยังมีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งต่อกันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แล้วถ้าเพื่อนแบบรู้สึกว่า
เขาเกิดความสัมพันธ์ดีๆต่อกันแล้วแบบมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติของเขาจริงๆหนูก็คงจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบทำไมถึงต้องมาคบต่อด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันเพิ่งแบบหมาดๆไปเลย แล้วก็แบบยังไม่ได้รู้สึกว่าห่างความรู้สึกนี้มันห่างจากเขามากเลยขนาดนั้นก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้โกรธเพื่อนขนาดนั้นแหละแต่ว่าก็อาจจะรู้สึกว่าทำไม แล้วรู้สึกว่าคนนี้น่าไว้ใจน้อยลงไหมสำหรับเรา หรือความรู้สึกที่มีกับเพื่อนคนนี้จะลดลง สบายใจน้อยลงไหม ก็หนูคิดว่าอาจจะ แต่จริงๆก็เห็นด้วยกับอิงโกะว่าก็ต้องดูว่าแฟนเก่าคนนั้น อยู่ เป็น ที่ ใคร ว่าเป็นใครเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆ พอมันมาถึงวัยเนี้ยมันเป็นเรื่องของ choice ว่ะหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเพื่อนสนิทเรารักมากเนาะแต่ว่าความรู้สึกนั้นมันคงเข้มข้นมากจนเขาเลือกผู้ชายคนนั้นโอเวอร์สิ่งที่เรามี ใช่ อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะมันก็คือโอเค ถ้ามันเข้มข้นเบอร์นั้น หรือมันจริงเบอร์นั้น หรือมันใช่เบอร์นั้นเลยเราก็คิดว่าก็คงจะต้องปล่อยให้มันเป็นตัวเลือกของเพื่อนอะคือแบบมันแปลว่าเรากับเพื่อนคนนั้นของเราอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งอะไรข เหมื นา อ ด นเดิ นั้น ม หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันถึงกลายเป็นว่าคนนั้นเลยมีน้ำหนักมากกว่า relationship เราอะไรเงี้ยเพราะว่าที่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นสมมติแฟนเก่าคนนั้นเป็นแฟนเก่าที่แมตเตอร์แล้วกันเนาะเราต้องยอมรับคอนซีเควนต์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนสนิทเรามันไม่มีทางเหมือนเดิม100%เพราะว่ามันจะมี boundary หรือมันจะมี space บางอย่างที่เราต้องให้เกียรติกันคือ ต่อให้เราไม่ได้ดราม่าไม่พอใจแต่ว่าเราเคยเป็นแฟนเก่ากันอะฉันจะมาสนิทกับเธอเหมือนเดิมแบบเฮ้ยกอดคอไอ้นี่ก็ต้องไม่สบายใจละไอ้เพื่อนสนิทเราก็ต้องแบบเอ้ยมึงจะมาอินทิเมตอะไรกันมากมายเพราะจริงๆแล้วมึงกับมันเคยเป็นแฟนกันนะคือที่ว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรเล็กๆพวกเนี้ยที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกช้อยนั้นไปแล้วแล้วเราต้องอยู่ในวงสังคมเดียวกันอ่ะมันจะมี back and forth ที่เราต้อง manage มันแล้วเราก็อาจจะเกิดความอึดอัดใจโดยไม่ได้ตั้งใจตามมาอะไรเงี้ยดังนั้นก็รู้สึกว่า by choice ว่ะก็ถ้าเลือกสิ่งนั้นก็รับ consequence ของตัวเองไปอะไรเงี้ย ด้วย เหมือนการมองแยกแฟกเตอร์ ถ้าเอาแค่ relationship เฉยๆอ่ะไม่มีปัญหาเลย หมายถึงว่าเขาจะเป็นแฟนเก่าเรามาก่อน แล้วเขาจะเคยคนที่เพื่อนเรากลับไปคบเราไม่ค่อยมีปัญหา ขึ้นอยู่กับว่าใน relationship นั้นได้สร้างปัญหาอะไรเพิ่มไหม ก็สมมติว่าเลิกแล้วมันขาดกันแล้วเขาไปสร้างใหม่อันนี้ก็คือ อย่างน้อยเขามาเป็นแฟนเราได้มันก็ต้องมันต้องเป็นมนุษย์ที่ดีในทางหนึ่งมาก่อน ต่อแล้วสุดท้ายถ้าเราเลิกไปโดยเห็นข้อไม่ดีของเขาเราก็จะรู้ว่าเขาไม่ดียังไง แล้วถ้าไอ้เพื่อนเราจะมาคบกับคนนี้ไปก็มึงก็เอาทั้งก้อนนั้นไปนะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เรารู้แต่ว่าเพื่อนเราเลือกไงมันไม่ใช่เราเลือก เขาก็อาจจะแมทช์กันในแนว เขาก็อาจจะแมทกันในของเขาในสิ่งที่เขาไม่เข้ากับเรา อาจจะเข้ากับเพื่อนเราได้ก็ได้ ซึ่งไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วย เรา พี่ปิงจะรู้สึกว่าสบายใจ 100%เหมือนเดิม เราไม่ค่อยมีปัญหานั้นนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเวลาเราตัดสินใจว่าถ้าเราจะเลิกกับแฟนเก่าสักคนหนึ่งอ่ะมันคือการที่เราเช็คแล้วว่ามันไม่น่าไปได้จริง ๆ แหละมันก็เลยจะเป็นการขาดแบบมันจบแบบคุยกันน่ะว่าเราจะจบ relationship นี้เพราะอะไร เพราะฉะนั้นมันถือว่าปัญหาเราจบแล้วนะเรื่อง intimacy เรื่องแบบการใกล้ชิดอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นมารยาทที่เราว่าทุกคนมันควรจะคำนึงได้ แต่ว่ามันจะมีบ้างแหละที่บางทีมันอัตโนมัติ หรือบางทีมันแบบไม่ได้คิดถึงไม่ได้นึกถึงอะไรเงี้ยเราว่าก็อันนี้ต้องเป็นเรื่องต้องระวัง ถ้ามันจะเกิดขึ้น เราว่าเรามักจะแค่เนี่ยชอบเสือกขอฟังหน่อยว่าเกิดขึ้นได้ยังไงแค่นั้นเองเขาอยากรู้มันเป็นยังไง อยากรู้เรื่องราวมันเขาเป็นคนเขียนบทมันเขียนบทใช่ มันมีประโยชน์นะมัน เขียนได้เอาไปเลย มันสนุกดีว่ะมันเพิ่มแองเกิลเราด้วยแหละว่าrelationship มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้เกิดจากอะไรบ้างวะมันเป็นเพราะอะไรแล้วเราก็รู้จัก2คาแรคเตอร์นี้ดีอ่ะ เป็นการศึกษาตัวละคร มันแบบว่าสนุกดีนี่ กูชอบมากบิดมาเป็นอาชีพ มันมีประโยชน์มากในห้องเขียนบทเสมอใช่ไหมพวกเนี้ย มาพี่จิ๊บค่ะ เอางี้คือความที่ตอนนี้เรามีภรรยาแล้วแหละ แต่สมมติว่าตอนนี้เราก็มีคนก่อนภรรยาเรา แต่ว่ายังไม่นานแล้วเพื่อนคบเอ็นที่ต่อ แสดงว่าตลอดเวลาที่มึงเพื่อนเนี่ยอยู่กับกูมาเนี่ย มันต้องมีจังหวะ แฟนกูมาตลอดเลยใช่ไหม คอนฟ lict อันนี้คอนฟ lict กูชอบคนนี้มากที่คนหลากหลายไปหมด กูเลิกปุ๊บมึงไปจีบกันเลยอย่างเงี้ย มึงแอบชอบมาก่อน ใช่ไหมมึงต้องคิดอะไรกับแฟนกูมาตลอด แล้วพี่จิ๊บจัดการยังไงจัดการยังไง ถ้ามึงสองคนจะไปรักกัน มึงก็เชิญไปลงนรกที่ไหนก็ได้ตามสบาย กูไม่ยุ่ง กูไม่เอาไม่คบ นอกจากเลิกกับแฟนแล้วกูเลิกคบกับมึงด้วยไอ้เฮี้ยงไปไกลๆเลย ชัดเจน นะเจน เรื่องนี้ เรื่องนี้ซีเรียสมากนะพี่เป็นเพื่อนกันน่ะคือไม่ควรจะมีไม่งั้นอย่าเป็นเพื่อนมึงกับกูมึงก็หมาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็
มึงมีค่าเท่ากับหมาตัวหมาดีกว่าอีกหมาพี่มันรักหมา คาแรคเตอร์มึงเลิฟอีสเอนเตอร์เทนเมนต์เข้าใจไหมรักนำ จัดจ้านมาก เข้าใจไหม จริง แต่พี่จิ๊บรักหมาจริงๆค่ะ หมายังดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่ามึงมาเป็นแฟนเก่ากูผู้หญิงมีเป็นล้านเนี่ยมึงไม่คิดถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเหรอเจอกันยังไง มองหน้ากันยังไง แต่หนูว่าพี่เป็นมนุษย์ที่ลงใจเยอะไปถึงว่ามันแบบ พี่ all in เหมือน ใช่ กูแบบ ใช่ เบสกับมึงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย กูคบกับมึงเพื่อนเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมยิ่งเป็นเพื่อนสนิทอ่ะมันจะแบบจะน้อยลงเรื่อยๆอะแล้วที่เพื่อนสนิททำนะโอ้โห กับแฟนเก่าเราก็เป็นค แต่ วาม ของ สัม ห พัน นู ธ์ มัน เป็น คือ แฟ ของห น นูมันก็ดีเพนส์ว่าเพื่อนวงไหนสนิทแค่คือมันก็เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ใช่ คือถ้าเป็นเพื่อนแบบโอเครู้จักเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเงี้ย ไม่วันนี้มันก็ไม่เกี่ยว ก็โมโหแล้ว สมมติ โมโหแล้ว ฟิลนี่เลิกกันไม่ดี เลิกกันไม่ดีอะแต่ว่าถ้ามันเป็นเพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนสนิทถูกไหม อันเนี้ยไม่ได้เลย น่าเข้าใจ สำหรับพี่นะสำหรับคน เข้าใจ วัยพี่คนอื่นพี่ไม่รู้ตอบแทน นึก ไม่ ออก ได้ นึกออกนึกออก คิดยังไงกับประโยคที่ว่าต้องยอมโดนบูลลี่เพื่อให้มีเพื่อน และถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้จะเอาตัวเองออกมายังไง โจทย์นี้ขอเป็นสองแบบคือมันมีเราในวัยนี้เนาะแต่ก็ว่าตอบเป็นเราในวัยเด็กด้วยหน่อยละกัน ก็ได้ เพราะวัยนี้ใครจะบูลลี่พี่จิ๊บ ไม่มีใครบุญพี่จิ๊บ กูดูทรงแล้ว พี่จิ๊บรู้สึกยังไงคะกับคำนี้ เนี่ยพี่ไม่ให้ยอมอยู่แล้ว ก็คือบอกให้เขาสู้เหรอคะ พี่ก็จะบอกคำเดียวว่าอันนั้นไม่ใช่เพื่อน อ๋อสมมุติว่าเราบอกเพื่อนเราว่าคนเนี้ยไม่ใช่เพื่อนนะแต่ บอกลูกใช่ไหมบอกลูก บอก เรา ลูกว่าไม่ใช่เพื่อนแต่ว่า ลูกตัวลูกเองอะรู้สึกว่าเขาไม่มีเพื่อนคนอื่นแล้วเขาต้องอยู่กลุ่มเนี้ยพี่จะยังไงหรือย้ายโรงเรียนหรือยังไง นั่นไม่ย้ายพี่บอกว่าจริงๆอนาคตอ่ะมันอีกยาวมากๆสำหรับตัวลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้มันเป็นอย่างเงี้ยลูกอาจจะต้อง make friend โดยที่ไม่โดนบูลลี่ make friend แปลว่าอยู่ในขอบเขตที่ลูกทำได้นะไม่ใช่ไป please เขาด้วย ลูกเป็นลูก อยู่เป็น เป็นตัวอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างเงี้ยนิสัยอย่างเงี้ยเพราะเชื่อว่าวันใดวันหนึ่งที่ลูกเจอคนที่มันคลิกอะเข้ากันเคมีเดียวกันน่ะลูกก็จะเจอเพื่อนเอง ครับ พี่ปิงค่ะ กับคำนี้ อันนี้ต้องตอบในวัยตัวเองเลยตอบใน เอาต่อขอทั้งวัยตัวเองด้วยแล้วขอย้อนด้วย เราว่าพอโต 40 แล้วมันบูลลี่มันน่าจะเป็นเรื่องพวกแบบเพรสเชอร์ทางผลประโยชน์อื่นๆมากกว่า มันมีผลประโยชน์อื่นมาเกี่ยวข้องถึงต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อให้ฟิตอินอะไรเงี้ย เข้าใจ มัน แล้วเรา manage ยังไงคะ ต่อให้คิดย้อนกลับไปมันก็ไม่ดีอยู่แล้วคือเราว่าเราคิดคล้ายๆพี่จิ๊บว่าแอคชั่นนี้มันเป็นแอคชั่นของการที่เราบูลลี่กันมันไม่ใช่แอคชั่นของเพื่อนอยู่แล้วอะมันเป็นการกระทำโดยมีเจตนาที่ไม่ดีแต่ต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเคยโดนจากคนกลุ่มหนึ่งแล้วเราก็เคยทำกับคนกลุ่มหนึ่งแล้วมันก็เลยรู้ทั้งสองฝั่งว่าอ๋อมันไม่ได้เป็นแอคชั่นที่ดีอยู่แล้วแต่ต้นแล้วก็มันเป็นอย่างที่พี่จิ๊บว่าถ้าเราไปทำกับคนไหนมันแบบเราไม่ได้ทรีตเขาเป็นเพื่อน แล้วคนที่ทำกับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อน แล้วเขาก็ไม่ได้เห็นเราเป็นเพื่อนจริงๆเลยแต่ถ้าเราในวัย40เราจะบอกว่ามันมีว่ะมันมีแน่ๆไม่ต้องกลัวแต่ว่ามันจะต้องผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งไปอ่ะแล้วมันจะเจอ พอพี่ปิงพูดแล้วรู้สึกว่าเห็นด้วยมากว่าเหตุการณ์คำว่าบูลลี่อะเขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่ที่มันเกิดขึ้นบ่อยที่สุดอาจจะเป็นโรงเรียนอะไรเงี้ยที่แบบแม้กระทั่งน้องๆดูอยู่ คือมันจะมีไทามมิ่งของคุณอยู่ที่คุณจะเจอพักพวกของคุณอะไรเงี้ยแต่ก็ว่าคำว่าเพื่อนในที่เนี้ยมันอาจจะอยู่ในรูปแบบอื่นก็ได้อะเพราะบางทีเช่นแบบก้อยวาดรูปเขียนหนังสือโดยที่มันไม่ได้มีคนอ่ะมันก็อาจจะเป็นวิธีเอ็กซ์เพรสอีกรูปแบบหนึ่งที่มันตอบโจทย์ของความเป็นเฟรนด์ชิพกับตัวเองในอีกรูปแบบก็ได้เผื่อมันคนไม่เจอแต่ก้อยเชื่อว่าถ้าใช้ชีวิตไปแล้วก็เป็นตัวเองอย่างแท้จริงอาจจะเจอ เห็นด้วยว่าการ respect ความรู้สึกตัวเองเป็นเรื่องสำคัญว่ะตีว่าแบบการปล่อยให้ตัวเองโดนกระทำความรู้สึก แล้วก็ยอมให้ตัวเองอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยตีรู้สึกว่ามันไม่เคารพความรู้สึกตัวเองมั้งแล้วก็รู้สึกว่าในระยะยาวจะไม่ดีกับตัวเองคือเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะทนเพราะเราอยากจะมีผู้คนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าเราไม่อยากอยู่คนเดียวแต่ว่าตีว่ามันอาจจะแย่กว่ากับการให้เขากระทำความรู้สึกเราไปเรื่อยๆแล้วอย่างที่พี่บอกว่ามันไม่ใช่เพื่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนกันจะเคารพความรู้สึกกันมากกว่านี้อะไรเงี้ยการที่เราบูลลี่มันคือการที่เราไม่ให้เกียรติกันอะแล้วตีก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเป็นเพื่อนกันต้องให้เกียรติกันว่ะแล้ว เมื่อเราให้เกียรติตัวเองเรามี boundary ที่ว่าอยู่ทำแบบนี้กับไอไม่ได้ว่ะเมื่อเราแข็งแรงประมาณนึงอะเขาจะรู้ว่าเขาไม่กล้าทำสิ่งนั้นกับเราเพราะว่าพอเรายอมอ่ะเขาเลยทำได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มแบบเราเซตบารีที่แข็งแรงขึ้นเขาจะรู้เองว่ามึงทำสิ่งนี้กูไม่ได้เพราะกูไม่โอเคกับสิ่งนี้
ค่อยๆฝึกอ่ะมันจะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงมั้งเพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมคนบางคนโดนบูลลี่บางคนไม่โดน บางคนไม่ได้เป็นบูลลี่บางคนแบบอยู่เฉยๆเขาไม่กล้ายุ่งกับคนนี้อะไรเงี้ยนี่ก็เลยรู้สึกว่า energy ของเราก็ matter ที่จะทำให้เขาก้าวเข้ามาทำสิ่งนั้นกับเราได้หรือไม่อะไรเงี้ย คือพอฟังแล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้พยายามนึกอยู่ว่าจริงๆในวัย 30-40มันก็จะยังมีว่ะคือมันจะเป็นเรื่องการในที่ทำงานแหละมัน abuse ในที่ทำงานเนี่ยเช่นแบบกองถ่ายมันชอบแกล้งกันคือบางทีมันชอบแกล้งกันแบบบางทีมันแกล้งเล่นๆแต่มันแรงเหมือนกันแหละมันเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยฮะเราว่าการแสดงความไม่พอใจในสิ่งที่เราไม่พอใจควรทำ ให้เขารู้ว่าเราไม่โอเค ควรทำต่อให้ทำด้วยคำพูดเบาๆก็ควรทำมันเป็นการขีดเส้นให้จริงๆเห็นด้วยค่ะแค่ตะกี้จะเสริมอีกมุมหนึ่งคืออันนี้ไม่ได้ฝั่งบูลลี่ใช่ป่ะไอ้ฝั่งคนโดนแต่ก็ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะในเจเนอเรชันนี้แล้วอ่ะก่อนเราจะทำอะไรกับอีกคนหนึ่งอ่ะก็ควรมี awareness ด้วยเช่นกันเคยตอนเด็กก็เคยเป็นคนที่บูลลี่คนอื่นเหมือนกันแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันจะช่วงวัยเด็กมันเป็นช่วงแบบแสวงหาการเติมอีโก้ตัวเองเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจหรือเราอยู่ในจุดที่ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ว่าก้อยว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องนี้มันคือการที่ก่อนที่คุณจะทำอะไรกับใครอ่ะแค่คิดว่าถ้าคุณโดนสิ่งนี้เหมือนกันน่ะมันเป็นสิ่งที่คุณอยากไหมถ้าคุณไม่อยากก็แค่ไม่ต้องทำกับคนอื่นก็ว่านี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรเตือนตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมาเจเนอเรชันเด็กที่สุด หนูรู้สึกว่าทำไมต้องยอมโดนบูลลี่ด้วยอะ แบบการมีเพื่อนมันควรเป็นธรรมชาติของมนุษย์หรือเปล่าแบบเราไม่เห็นจำเป็นต้องไม่ถูกใครตีถูกใครแกล้งอะไรเลยถึงจะต้องมีเพื่อนแต่ว่าหนูเติบโตมาในสังคมโรงเรียนที่มันแบบอยู่แล้วก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าเคยโดนบูลลี่ไหมมันอาจจะไม่ใช่กรณีของการบูลลี่โดยตรงมันคืออยู่ในกลุ่มเพื่อนแต่ว่าเหมือนเพื่อนไม่คุยด้วยเกิดขึ้น2 รอบค่ะหนูก็เอาตัวเองออกมาทั้ง2 รอบเลยหนูไม่ชอบความรู้สึกที่แบบนั่งเรียนนั่งกินข้าวแล้วนั่งอมทุกข์หนูไม่ชอบหนูแบบก็สดใสอยู่ดีๆแล้วทำไมต้องมานั่งอมทุกข์ อีโก้คือพาตัวเอง เก่งมากนี่แหละ เด็กพี่เจ๊บอย่างเงี้ยคืออีโก้ก็คือพาตัวเองออกมาจากกลุ่มนั้น แล้วก็แค่ย้ายกลุ่มไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่ ใช่ ถูกปะคะ ใช่แบบมันจะมีจังหวะที่แบบเรากระเด็นออกมาจากกลุ่มนี้ แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงกระเด็นออกมาจากกลุ่มนี้ แล้วก็ปุ๊บแล้วก็ แล้วก็เป็นเพื่อนกันได้นี่ ใช่ใช่ค่ะใช่ก็เหมือนแบบ มันก็ ฮิ ขั ว ดกร ฮิ อ ว ง ใจกันและกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าให้สอนลูกนะก็ต้องสอนลูกเพิ่มว่าคือเด็กคิดไม่ได้หรอกรุ่นตอนพี่เป็นเด็กพี่คิดอย่างนี้ไม่ได้ ก็จะสอนว่าอยู่พิจารณาตัวเองยังสมมติอย่างเงี้ยพี่ก็จะสอนว่าที่โดนเด้งออกมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรยูทำอะไรเปล่า มีแบบที่พี่จิ๊บถามเหมือนกันค่ะแบบหนูก็ไปรู้มาจากเพื่อนตอนที่แบบคืนดีกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็แบบมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงหนูก็ถามว่าทำไมต้องไม่คุยด้วย เพื่อนมันก็บอกว่าก็มันมีคนนึงบอกว่าชอบไปหงุดหงิดใส่มันก็เลยไปบอกเพื่อนว่าไม่ต้องมาคุยกับอิงนะแค่นี้เองแล้วหนูรู้สึกว่าก็บอกกันตรงๆก็ได้หรือเปล่าแบบว่าจริง ๆแล้วการหงุดหงิดใส่เพื่อนใช่หนูรู้ตัวว่ามันไม่ดีแต่ว่าก็เราเป็นเพื่อนกันเราทำไมถึงไม่คุยกันดีๆ อยากให้พูดกันตรงๆมีปัญหาไม่ชอบอะไรกันก็สื่อสารคอมมู ใช่ นิเคช ใช่ใช่ค่ะ มาข้อสุดท้ายพี่ปิงเชิญเลยค่ะ คิดยังไงกับประโยคที่ว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อน เราว่าคนที่เขาแนะนำว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนเพราะเขาเคยเจอเพราะเขาเคยโดนอะไรแบบนั้น มั้งเรารู้สึกว่านะเพราะว่าคือเข้าใจว่ามันจะเกิดแฟกเตอร์ใหม่ที่ทำให้เพื่อน2 คนทะเลาะกันได้อันนี้มันเป็นแค่ชันเลนจ์น่ะคือธุรกิจคือชันเลนจ์ใหม่ที่เข้ามาชันเลนจ์มึง2 คนว่ามึงจะทะเลาะกันไหมมันเป็นเรื่องหาอะไรก็ได้มันไม่ใช่ธุรกิจมึงก็ทะเลาะกันได้แต่คือทีเนี้ยที่เราเข้าใจว่าที่ทุกคนพูดถึงธุรกิจบ่อยๆเพราะว่ามันมีเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องแล้วมันก็เป็นเรื่องชีวิตคือ40จะพอนึกออกว่าเหมือนทุกคนจะมีชีวิตของตัวเองที่ต้องแบกอยู่มันเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินที่บ้านฉันต้องดูแลพ่อแม่ฉันต้องดูแลแฟนฉันต้องดูแลครอบครัวฉันมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะเอาชีวิตตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนเสมอแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่แปลกที่ทุกคนจะคอนเซิร์นถึงชีวิตตัวเองมากกว่าชีวิตของอีกคนหนึ่งที่ทำธุรกิจด้วยกันแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติกลัวว่ามันจะมีปัญหาเซตกติการ่วมกันตั้งแต่ต้นคือวิธีการที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจสำหรับเราแล้วกันนะเราจะเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติจะจับมือชวนใครทำธุรกิจก็ตามก็ทำกันเลยว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ลงตัวมันไม่สวยหรูอ่ะเราจะดีลกันยังไงทำสัญญาก็ได้มันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำด้วยซ้ำว่าถ้าเราตกลงจะทำอะไรด้วยกันวันนี้คุยถึงวันที่เราทำกันดีๆอยู่อ่ะมันสวยงามหมดแหละแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นไม่ตรงกันขึ้นมาใครมีสิทธิ์ในการเซอะไร
ก็คุยกันไปทุกอย่างมันทำโดยเปเปอร์ไปให้หมด แล้วถ้าถึงวันนั้นจะมีอารมณ์มาเกี่ยวข้องจริงๆในตอนท้ายที่มันเลิกกันก็นั่นแหละมันก็เกิดขึ้นจากที่คาแรคเตอร์ของเราสองคนมันไม่ได้ตรงกันแต่แรกก็ยอมรับแต่ไม่ใช่ความกลัวที่จะทำให้ไม่เริ่มอย่าไปกลัวเลยดีกว่าอย่าไปกลัวเลยดีกว่า เราว่าลองคุยกันก่อนมันมีโอกาสนะที่จะทำได้เลย ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำธุรกิจกับเพื่อนหนูก็คงจะอยากทำนะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยเพื่อนเป็นคนที่เรารู้จักแล้วก็สามารถคุยด้วยกันได้ หนูรู้สึกว่าถ้าเราเซตกติกาแบบที่พี่ปิงบอกแบบว่าโอเคเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4อะไรเป็นยังไงตามขั้นตอนต่างๆแล้วคุยกันเคลียร์กันให้รู้เรื่องแบบให้เข้าใจตรงกันหนูว่ามันอาจจะช่วยทำให้การทำธุรกิจกับเพื่อนมันสามารถไปได้ราบรื่นขึ้นค่ะ มาที่ พ พ ว ว ก ก เรา เรา ดีกว่า เพราะพวกเราก็ส พวกเรา ทำธุรกิจด้วยกันจริงๆมันเป็นเรื่องที่คนถามบ่อยเนาะแล้ว มี ก็ คนพูดก่อนทำปะมีเคยโดนเคย ถามบ่อย ว่าทะ ค่ะ เลาะกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำด้วย ก็ กัน อ หลา ย่าย ง อย่า ที่ ง บอกพูดตลอดว่าเรา3คนก็คือมีความโชคดี แล้วก็จริงๆสิ่งหนึ่งที่มันทำให้มันเวิร์คคือเราคอมมูนิเคตกันเยอะ แล้วก็ซินเซียแล้วก็มีศีล ตี้ว่าทำได้แต่ว่าไม่ใช่สำหรับตี้ไม่ใช่ทุกคน ก็เหมือนกันเหมือนตี้ว่ามันแบบมันจะมีเพื่อนที่เราทำธุรกิจด้วยกันได้ และมีเพื่อนที่เราเป็นแค่เพื่อนก็พอแล้วอะไรเงี้ย คือตี้อะทำธุรกิจเยอะกว่าก็จะบินก็รู้สึกว่าตี้ก็จะเจอเพื่อนหลากหลายแบบแชร์หน่อยก็ได้ ซึ่งก็จะเป็นแบบที่ก้อยว่าตี้ว่าคนที่จะมาเป็นเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันได้หนึ่งคือเราต้องศีลเสมอกันในแง่ว่า objective ในการทำธุรกิจเป็นในทิศทางเดียวกัน เรา priority แต่ละสิ่งแต่ละอย่างด้วยมาตรวัดใกล้ๆกัน เช่นว่าเรื่องเงินประมาณนี้ความสัมพันธ์ประมาณนี้ความรู้สึกประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าต่างกันสุดขั้วก็อาจจะไม่เวิร์กว่ะมันเหมือนคนไม่เข้ากันอะ ใช่ จะเป็นเบส นี่รู้สึกเหมือนพี่ปิงที่บอกว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนมันเป็นประโยคจากคนที่แบบอาจจะทำแล้วไม่เวิร์กหรือว่าทำแล้วรู้สึกว่าเจอประสบการณ์ไม่ดีเขาก็เลยพูดคำว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนแต่ว่าดิมว่าไม่ได้อยากให้มาเป็นแบบประโยคอคติสำหรับคนที่แบบอยากลองทำอะไรเงี้ยสำหรับดิมคืออะไรจะเกิดมันก็เกิด สมมติว่ามันเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราได้แบบเป็นประสบการณ์ที่แบบทำธุรกิจมันดีขึ้นอยู่แล้วอะเก่งขึ้นอยู่แล้วก็เลยไม่อยากให้คนมองว่าประโยคว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนเป็นประโยคอคติค่ะ ปิดที่พี่จิ๊บค่ะ ทำไหมพี่ พี่ทิพย์ต้องเคยทำบ้างไหม เอาชีวิตจริงเลย คือทำธุรกิจกับเพื่อนแปลว่าแปลว่าอย่างเงี้ยคือทำธุรกิจร่วมกัน ค่ะ แต่บริษัทพี่พี่เป็นเจ้าของแต่ข้างใต้พี่มีเพื่อนพี่เยอะมากเลย คือพี่เอาเพื่อนๆมา คือมันมี priority แล้วก็มีแต่ละคนชัดเจน ใช่ ห แล้ว น้า ก็ ที่ชัดเจน แล้วแต่ละคนพี่ก็แยกบริษัทจับแยกบริษัทจับแยกแผนกต่อให้อยู่บริษัทเดียวกันก็จับแยกแผนกให้ไปเป็นตอนนี้ทุกคนก็เป็นเฮดของแต่ละอันคือจะบอกงี้ จนถึงอายุ50เนี่ย พูดกับทุกคนตลอดว่า ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเดย์วันนั้นชัดเจนอยากมาทำด้วยใช่ไหมมึงอยากมาทำกับกูหรือกูอยากให้มึงมาทำด้วย แต่ต้องตกลงกันว่าไฟนอลี่แล้วว่ากูเป็นนายนะหมายถึงในที่ทำงานนะ ประชุมกันเคาะอะไรทะเลาะหาอะไรกันกูเป็นนายนะกูไล่มึงออกได้ด้วยนะถ้ามึงทำผิด แล้วต่อให้ทะเลาะกันในโต๊ะประชุมนะเดินไปปุ๊บต้องเดินไปสูบบุหรี่ด้วยกันได้นะต้องไปกินข้าวด้วยกันได้นะยังต้องไปคืนนี้ต้องไปแดกเหล้าด้วยกันได้นะ แยกได้ ถ้ามึงแยกไม่ได้อย่ามาทำงานกับกูนี่คือข้อตกลงข้อแรกเลย แต่ของพี่จะไม่ค่อยเหมือนเราเพราะเราหุ้นกันทำ ใช่ ใช่ไหมของพี่เป็นบริษัทพี่แล้วก็ อ่า พี่เอาคน แล้วมี แบบเอาเพื่อนๆเข้ามาทำคืออย่างน้อยรู้สึกว่าเรื่องโกงกูอาจจะห่วงน้อยลง อ๋อโอเค เพิ่งมีปีเนี้ยกลับไปบอกทุกคนว่าอย่าทำกับเพื่อนนะพี่กลับนี้เลย เพราะอะไรคะน่าสนใจมาก ที่ผ่านมาทำให้พี่ไม่มีเพื่อนเลย เพื่อนที่สนิทที่สุดของพี่เวลาเจอหน้าพี่ยังไม่ได้แอคแบบเป็นเพื่อนอะ ครับอืม มันยังมีความเป็นลูกน้อง ลูกน้องเจ้านายอยู่ เพราะมันอยู่กันแบบ มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับพี่ เห็นมาตลอด ตอนเด็กๆมันสนุกไงไปลุยกันทำงานลุยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกัน แต่พอถึงอายุเท่านี้มานั่งนึกย้อนอะวันนั้นกูไม่น่ารักพวกมึงเลย ถ้ามันวันนั้นกูไม่รักพวกมึงนะวันเนี้ยเวลากูไปกินข้าวกูคงคุยกับมึงสนุกมากอะแต่นี่พอนั่งโต๊ะตั้งงานแม่งมาอยู่ข้างหน้าละต่างคนต่าง ทุกอย่างมันเป็นงาน มันมีงานมาอยู่ข้างหน้า แล้วมันก็คุยกันไม่สนุกอะแล้ววันนี้พี่พูดตรงพี่เหมือนอยู่คนเดียวเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะแต่เราพี่รู้สึกอย่างนั้นพี่ไม่อยากให้เพื่อนเดินมาแล้วแบบอยากให้เดินมาแล้วเอ้ย
มันไม่มีแล้ว ไม่มีใครกล้าเดินตบไหล่พี่อะเจ็บเพื่อน Plot twist เสียเพื่อนนิดๆอะ ใช่ใช่ใช่ เพราะ ใช่ เราว่าประโยคคนพูดประโยคนี้ครั้งแรกก็น่าจะพูดถึงเรื่องนี้เป็นหลักแหละ มันคือการแบบเราจะยอม ใช่ เอา relationship เพื่อนมาแลกไหมอ่ะ เข้าใจได้ โอเค ก็ให้ทุกคนฟังแล้วก็เอาไป adapt อะแดปของ ของตัวเอง เพราะว่าแต่ละคนก็มีมุมมองไม่เหมือนกัน แล้วก็มี condition ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันจะมี last session ด้วยความที่รายการเรามาจากหลาย generation หลายวัยนะคะ จะให้บอก10 ปีก่อนหน้าเราว่า 50 อยากบอก 40 ยังไง 40 อยากบอก 30 อะไร 30 20 แล้ว 20 เด็กสุดบอก 50 เริ่มที่พี่จี๊บเลยค่ะ ครอบครัวสำคัญ ทุกคนรู้มันมี middle age crisis แล้วส่วนใหญ่จะเกิดที่อายุ40 นี่คืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จในระดับนึงละงานกูก็โอเคแล้วครอบครัวก็โอเค มันทำให้สามารถวอกแวกได้ เพราะฉะนั้นการอยู่ตั้งมั่นอยู่กับครอบครัวสำคัญมาก เพราะมันจะส่งผลไปถึงตอน 50 ตอน 60 ตอน 70 ตอนตาย อยากจะบอกคนอายุ40 ว่า เฮ้ย take it easy dude ตัดสินใจให้ดี ถ้าเราไม่รู้จักหยุดตัวเองอะอนาคตลำบากแน่ เฮ้ย แต่พี่พิงดูเป็นคน มหัศ ที่อยู่ จรรย์ ตัวเอ มาง ก ได้ดี คือช็อกไปเลยอ่ะ ไม่เพ จริ ราะ ง ว่า เหรอ มันโอ้ขอบคุณมากครับพี่ คือมันแบบมันมหัศจรรย์มากนะหมายถึงว่านี่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าคือมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบมันเราเซตเทิลมาประมาณหนึ่งแล้วเรากำลังตัดสินใจครึ่งหลังของชีวิตอยู่อ่ะ ว่าเราจะใช้ชีวิต ครึ่งหลัง ไปทาไหน ชีวิตของเราจะเอาอะไรกันแน่แล้วมันแบบพอมันประโยคนี้มาอันแรกเราเลยแบบ สตาร์ทใช่ได้เลย ทำไมเขารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ สตาร์ทเลย มันเจ๋งดีนะมันเจ๋งดีนะซึ่งมันถูกเลยแหละฮะเราว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ 40 อยากบอกอะไร 30 พี่บ ค่ะ อกน้องหน่อย ในแง่ไหนก็ได้ค่ะ เราคิดว่ามันแบบโอ้โหชีวิตมันสนุกแต่มันก็หนักแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็แบบแต่ละพัดสงครามมรสุมอะไรเต็มไปหมดเลยอะแม่งเพิ่งเริ่มว่ะ คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเพิ่งเริ่ม แต่ว่ามันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ สนุกมากในที่นี้คือเพราะเราเริ่มทำเก่งขึ้นเรื่อยๆทำแม่นขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มรู้ว่าเราทำอะไรอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็เอนจอยกับการลองผิดลองถูกโดยที่เราไม่ค่อยกลัวเท่าตอน 20-30 แล้วอะมันแบบคำว่าลองผิดลองถูกแม่งถูกแล้วว่ะมันต้องทำไม่ได้เลยเพราะไม่งั้นเราไม่รู้เลยว่าผิดคืออะไรถูกคืออะไรแล้วพอ 40 ปุ๊บเราจะแบบกูผิดมาเยอะแล้วมันก็จะมาเข้าเฟสเนี่ยว่าแบบโอเค หลังจากเนี้ยอยากผิดให้น้อยลงเพราะเราอยากเหนื่อยน้อยลงทำไงดีวะที่เราจะเหนื่อยน้อยลงถ้างั้นเราผิดให้น้อยลงได้ไหมแต่เราก็จะรู้ความจริงอยู่แก่ใจว่าแม่งเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าบอกได้ก็จะอยากให้กำลังใจมั้งว่าไอ้สิ่งที่จะเจอหลังจากเนี้ยมันจะยากขึ้นแต่มันจะสนุกขึ้นมากมันจะเหมือนซีรีส์ที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดประโยคนึงคือเรายังชอบประโยคนี้เสมอว่าแบบไอ้เวลามีไลฟ์แอดไวซ์อะไรมาจากใครก็ตามอ่ะต้องเทคดีๆทุกคนพูดไลฟ์แอดไวซ์ด้วยความกลัวและประสบการณ์ชีวิตตัวเองที่เคยเจอเท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราว่าเลือกเทคอะไรแล้วก็เอาไปใช้ให้แบบเกิดประโยชน์กับเราในเวอร์ชั่นของเราไม่ต้องไปเลือกตามคนอื่นเพราะยูไม่มีทางมีชีวิตเหมือนใครเลยแล้วมันสนุกมากเว้ยมันสนุก แฮปปี้ Let's have fun โอเค 30 บอก 20 พี่ว่า ใช้ชีวิต คำว่าสนุกนำหรือการที่เราอยาก explore หรือว่าการที่เราแบบพัฒนาตัวเองในระดับที่มันแบบวิ่งถี่กว่าวัยอื่นๆอ่ะพี่ว่ามันคือวัยนี้จริงๆอ่ะมันคือวัยที่ล้มแล้วเจ็บแล้วเราก็ไปดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเลือดด้วยแล้วก็วิ่งต่อแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นวัยที่ใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นแล้วมันที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เผชิญโลกกว้างไปเจออะไรเยอะๆ แล้วก็ลุยแบบเต็มที่ ซึ่งน้องดูมีพลังงานในการทำสิ่งต่างๆ ให้เต็มที่อยู่แหละ แต่ก็ว่ายิ่งไปกว่านั้นมันคือหมายถึงว่าด้วยความที่เป็นไอดอลด้วยแล้วที่พูดกันมาตอนต้นพี่ว่าในวัย 20 ตอนเนี้ยมันคือวัยของการที่โซเชียลมันถล่มสุดๆ อีกหนึ่งอย่างที่แค่อยากบอกเด็กๆ มันคือว่าฟังตัวเองให้เยอะมันอาจจะยังไม่ได้คำตอบชัดเจนหรอกมันไม่ใช่วัยของการที่แบบว่าโอ้โหโคตรจะรู้ตัว มาตกตะกอนอะไรได้ แต่ ชัดเจน พี่ว่ามันคืออย่างน้อยคือตัดสินว่าเรามีความสุขกับอะไรนะตรงนั้น แล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็แค่ลองมันไป ถ้ามันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนพี่ว่านี่คือวัยที่มันที่สุดละ หนูจะเก่งขึ้นเรื่อย ขอบคุณครับ ครับ20อ่ะบอกแดดดี้สิ tell something to daddy ค่ะ อยากบอกให้พี่จิ๊บรักษาสุขภาพ เยอะเลยค่ะ กูว่าแล้ว ต้องขึ้นมาด้วยคำนี้แหละ ใช่เพราะว่าแบบว่าตั้งแต่แบบปีแรกที่เข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็พออยู่มาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่งมาเห็นปีที่แล้วกับปีนี้ที่พี่จิ๊บแบบบ่นปวดนู่นปวดนี่ปวดหลังปวดเข่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบหนูเคยไปแบบไปหาหมออะไรกับพี่จิ๊บอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นห่วงพี่จิ๊บมากๆค่ะ ก็อยากให้รักษาสุขภาพจะได้แบบอยู่
อยู่เป็นอย่างนี้ให้กับทุกๆคนอีกนานๆอยู่เป็นที่แบบพลังงานที่อบอุ่นสำหรับพวกหนูแล้วก็เป็นแบบเป็นพลังงานที่สำคัญแล้วก็แข็งแกร่งมากๆสำหรับพี่ๆที่เลิฟอีทแล้วก็แบบเด็กๆที่ค่ายอีกหลายๆคนที่แบบรักแล้วก็เคารพเป็นห่วงพี่ทิพย์ค่ะ ขอบคุณมากลูก ขออีกนิดเดียวได้ไหมขอนิดเดียวได้ไหมอิงโกะคิดว่าอยากบอกอะไรตัวเองในวัย 50 น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเหมือนกันค่ะ ใช่เพราะว่ามีจะร้องไห้อีกแล้วอะ เข้าใจ อยากให้ตัวเองรักษา สุขภาพของตัวเองแบบทุกๆส่วน ให้แบบสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้แล้วก็ มองเห็นโลกที่สดใสอย่างนี้ตลอดไปค่ะ จนถึงวันสุดท้ายที่แบบได้อยู่บนโลกใบนี้ Oh my god what's this คุณโรลเลอร์โคสเตอร์มากโอ้ยโอเคนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากขอบคุณอิงโกะมากๆนะคะขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณ เป็นทุกครั้งที่มาถ่ายรายการนี้แล้วก็รู้สึกแบบนี้ทุกรอบนะคะมันคือคนที่หลากหลาย diversity ทาง generation แล้วก็พลังงานที่หลากหลายขอบคุณมากดีใจ ขอบคุณทั้ง ที่ สาม วันนี้เราได้เจอกัน คนเลย ยินดีมากสนุก ขอบ มา คุณ ก มากขอบคุณมากเลยค่ะ ครับ แล้วก็คนดูทุกคนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากจะให้แต่ละ ใครมา generation ใครมานะคะ หรือว่ามาคุยกันในท็อปิกไหนประเด็นอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันเทปหน้าจ้า เจอกันที่หน้าบ๊ายบายอุ้ยโดนนิดเดียวฝากอยากฝากอะไรกันไหม อ๋อฝากผลงาน ฝากอะไรก็ได้ อ๋อ anything เลย ไม่มีอะไรจะฝาก ไม่มีอะไรจะฝาก ทำงานอยู่เหมือนเดิม พี่ปีคือทำงานอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเค มาคุยย้อนได้ ฝาก เลิฟ Love ซี East ฝากเลิฟอีสค่ะ ฝากรีพีทนะคะ รีพีทโอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย